ฤดูหนาวที่เมืองไทยไม่รีบออกไปคงไม่ทันจะขับหรือจะขี่ท่องเที่ยวเมืองไทยก็มีที่ให้ไปไม่รู้เบื่อลองออกไปเดินทางหาแล้วสิ่งที่ได้กลับมามันยิ่งกว่าความคุ้มค่าถ้าเวลาน้อยลองไปเจอฝูงผีเสื้อนับร้อยๆที่ออกมาคอยต้อนรับนักเดินทางเผนินทุ่งความสุขใกล้ๆกรุงที่จังหวัดเพชรบุรีมากางเต็นท์นอนติดดินกินบนเขาตกดึกก็ดูดาวแค่นี้ก็เกินพอสำหรับเราสองคนภาพทะเลหมอกและอากาศเย็นๆในตอนเช้าก็คงเป็นไฮไลท์ของที่นี่ที่มีให้ชมให้สัมผัสกันเกือบตลอดทั้งปีและขากลับลองแวะไปลอยตัวรับความสดชื่นจากลำน้ำเพชรก็จะเป็นการปิดท้ายทริปอย่างสมบูรณ์หรือถ้าโอกาสได้เวลามีการไปกระโดดโลดเต้นทั้งเหนือที่ดอยเสมอดาวก็งดงามและน่าประทับใจอยู่ไม่น้อยการเดินทางก็ง่ายๆจะรถเล็กรถใหญ่ก็ไปได้หมดภาพทิวเขาที่ไกลสุดลูกหูลูกตาและบรรยากาศทางภาคเหนือที่ยิ่งมาเท่าไหร่ก็ยิ่งรักมากขึ้นเท่านั้นดอยเสมอดาวอาจไม่ใช่ดอยที่สูงที่สุดแต่ก็โรแมนติกที่สุดแห่งหนึ่งที่เราเคยเจอแต่ถ้ามีเวลามากสักหน่อยการได้ไปยืนปล่อยอารมณ์ให้เวลามันเดินผ่านไปช้าๆกางเต็นท์ใต้ร่มทิวสนที่ทำให้หลายคนต้องหลงไหลในความสงบของที่นี่ได้มานั่งปิ้งย่างที่ข้างริมน้ำก็ช่วยเพิ่มรสชาติของอาหารได้ดีทีเดียวสัมผัสกับอากาศเย็นๆฝนโปรยๆและหมอกบางๆที่ปางอุ๋งก็คงเป็นเสน่ห์เฉพาะตัวและเส้นทางรอบๆก็ยังมีแหล่งท่องเที่ยวให้ได้ชื่นชมกันอีกมากมายหรือจะมานั่งสบายๆกันที่ริมทุ่งข้าวซึ่งพร้อมใจเปลี่ยนเป็นสีทองเหลืองอร่ามไปทั้งภูเขาแม่ฮ่องสอนมันช่างน่านอนที่นี่นานๆจริงๆรีบเอาร่างกายไปปะทะลมเย็นๆเพราะลมหนาวเมืองไทยมันช่างคล้ายกับเงินเดือนที่เฝ้ารอกว่าจะมาแล้วก็ลาไปแบบไม่ทันตั้งตัวทุกปลายทางที่ไปมันจะไกลเมื่อเราหยุดคิดถึงความไกลของระยะทางประสบการณ์ดีๆไม่ได้มีขายอยากได้ต้องออกไปหาไม่ต้องมีทรัพย์สินให้มากเหมือนใครแต่ความสุขไม่น้อยกว่าใครก็คงพออย่าลืมตามความฝันออกไปทำเมื่อมีเวลาและบางครั้งการออกเดินทางไกลก็เพื่อความสุขของคนใกล้ๆตัวเรานี่เองแป๊บเดียวเดี๋ยวมาค่ะ